บหลังต้นไม้ตรงนี้คงไม่มีใครเห็นหรอกเก่าไม่เก่าก็ดูที่เขาพี่วัวแดงสวนสัตว์เชียงใหม่วัวแดงเป็นวัวป่าชนิดหนึ่งมีรูปร่างคล้ายวัวบ้านทั่วไปแต่มีลักษณะสำคัญที่ต่างไปจากวัวบ้านและกระทิงคือมีวงก้นขาวทั้งในตัวผู้และตัวเมียมีเส้นขาวรอบจมูกขาทั้งสี่ข้างมีสีขาวตั้งแต่หัวเข่าจนถึงกีบเท้าระหว่างโคนขาของตัวผู้ไม่มีขนแต่เป็นหนังตกและแข็งเรียกว่ากระบังหน้านายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลจัดการแสดงสัตว์ที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่องสร้างสรรค์ส่งเสริมพฤติกรรมให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์และสร้างความบันเทิงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดให้บริการทุกวันเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา